ตอนเช้าครับพามากู้มองเนาะที่ผมเห็นปลาไอ้มดครับมดกินปลานะครับตรงนี้น้ำท่วมพี่น้องน้ำขึ้นอยู่ครับแต่เหมือนปลาจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะแอบไปดูครับปลากินมดน้ำท่วมปลากินมดน้ำมาปลากินมดน้ำลดน้ำลดปลาก็กินมดครับถ้ามันลดยังไม่แห้งเห็นแต่หางมันได้ยินผมพูดแล้วตื่นแล้วครับซูมให้ดูเมื่อกี้มันกินมดอยู่ตรงนั้นดูครับกินมดอยู่ตรงนั้นเลยนะแสบสายอยู่มันตื่นผมแล้วเอาละครับเอาละครับมันกินมดนี่ครับนู่นครับนู่นครับมันกินมดเอ้ยเอากินชนี้แหละจะกู้มองแล้วครับพี่น้องฮะมันยังไม่ตื่นผมอีกยังไม่ตื่นผมอีกตื่นแล้วตื่นแล้วนี่ครับกินหมดหมดคันมาลุ้นกันครับรู้สึกจะไม่ค่อยหวือหวาแต่ก็น่าจะพอได้ลุ้นครับดูครับปุ๊บลงขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ตื่นบรรลือบองแกบดูก่อนใหญ่คลั่งเลยกระตะบันเรียบร้อยโอ้ยกบกบดักมองกินกบดูใครใหญ่ตาใหญ่ไม่ใส่ใหญ่สวยครับใหญ่สวยมีหนักๆมียกๆเอาดอกจัดคู่มั้งหาปากกดพี่น้องว้าวปากกดตัวใหญ่เลยไอ้ฉลาดนี่ครับได้โดนจับแล้วตัวใหญ่ครับอ้วนเลยจังมั่มโอ้ปลาใหญ่ๆนี่ครับหัวถูกห่างๆครับแต่ว่าแน่นI
ตื่นไหมไม่โดนเลยทีนี้ปิดปากตายตัวนิดเดียวปลาชนิดใหญ่หมอจังเหยียบ4ตัวโอ้5ตัวปลาดุกมากครับตัวอ้วนมากครับแล้วคือหลักๆเอาแค่อ่ะ1 2 3 4พอแทบเลยเนี่ยมันแทบเดียวเดี๋ยวกูตัวนั้นต่อเฮ้ยโอ้ปลากระสงเอาใกล้เคลื่อนเลี้ยงหยุดปากดีจะถามว่าถูกไหมถูกปากดีเดินเล่นน้ำท่วมครับได้แล้วตื่นเช้ามาคู่มองแล้วปิดตาจะได้กับข้าวพอแล้วต้องมากนะอย่านึกถึงวางยาวางยาไว้ใครใส่กีฬาโอ้โหใส่อยู่เดี๋ยวชานเสาบ้านเลยดีนะเอามองใหญ่มาใส่ด้วยมองใหญ่ก็4 5ตัวก็ตาสวยน้ำบวกโว้ยThank you.
อะไรกุ๊บเลยเนี่ยโอ้โหพี่น้องกุ๊บดังนี่ครับเนี่ยครับมองสามเส้นนี่ก็แค่นี้เลยพี่น้องช่วงน้ำท่วมน้ำหลากน้ำไหลเอาเพราะว่าแค่นี้นะครับถ้ามันขึ้นอีกคืนนี้อาจจะได้ดักครับก็รอลุ้นครับโอเคครับเช้านี้ได้กับข้าวแล้วครับผมสวัสดีครับ